สวัสดีค่ะจานและ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวทริปนี้จ๋าจะพาทุกคนไปเที่ยวสีดารุณีที่เที่ยวระดับ 5A ของจีนซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดสวยงามมากพวกเราไปในช่วงฤดูร้อนกับบรรยากาศที่แตกต่างทั้งป่าสนทุ่งหญ้าเขียวขจีน้ำสีมรกตนั่งรถขึ้นเขากับวิวธรรมชาติที่กว้างใหญ่ทริปนี้พวกเราลองไปกับทัวร์ครั้งแรกสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในการท่องเที่ยวถ้าใครชอบธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ต้องที่นี่เลยค่ะเอาละตอนนี้พวกเราก็เดินทางออกจากประเทศไทยมาแล้วผ่านตม.ใช้แค่พาสปอร์ตนะและตอนนี้พวกเราก็อยู่ในโรงแรมที่จีนแล้วค่ะจริงๆเราก็เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะประมาณตี 3นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูโรงแรมที่เราพักกันนะคะเมื่อคืนพักกันที่นี่เลยและทริปนี้เนี่ยก็เป็นทริปที่เรามากับทัวร์ครั้งแรกด้วยนะคะเมื่อเช้าตี 5โทรมาปลุกแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวอะไรกันก่อนแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะเดินทางถึงตี 3โทรปลุกตี 5 6 โมงกินข้าว7 โมงล้อหมุนค่ะนี่กินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกับรถคันนี้เลยค่ะรับทางเพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะขึ้นรถมาตรวจเช็คเสียงเราอย่างเดียวแล้วไม่มีออกซิเจนหมดแล้วเพราะอันนี้เหมือนไม่มีใครรู้นั่นคือสภาพของคนที่ไม่ค่อยได้นอนค่ะจากโรงแรมไปสีดารุณีเนี่ยปกติก็จะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงนะแต่ช่วงที่เราไปเป็นช่วงที่จีนเขาปิดเทอมนะคะคนเที่ยวเยอะมากรถเยอะมากใช้เวลาเดินทางไป6 ชั่วโมงก็จะได้นอนกันบนรถนี่แหละค่ะก็เดี๋ยวเราจะแวะพักกันตรงนี้ประมาณ20 นาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเดินทางโอ้ยจริงด้วยให้ดูแพนด้านี่โอ้นี่จ๋าก็เดี๋ยวจ๋าไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ซื้ออะไรกินกันก่อนเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อน่าจะต้องเดินทางอีกสักประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะคะท่ามกลางเส้นทางภูเขาแบบนี้เลยให้ดูข้างหลังเส้นทางภูเขาที่เราขับขึ้นมานะคะเนี่ยก็จะค่อยๆขึ้นเขามาเรื่อยๆตรงนี้เป็นจุดพักรถพักคนนะก็จะมีร้านอาหารนะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ด้วยบรรยากาศก็รถเต็มเลยค่ะตอนนี้คนเข้ามากันเรื่อยๆเป็นไงบ้างห้องน้ำแบบนั่งยองๆนะคะห้องน้ำจีนได้ต้อนรับฉันแล้วตอนนี้ก็เกือบครบเวลาเนาะที่เราจะพักแล้วนะคะแม่ซื้อขนมอะไรไหมไม่ทันแล้วห้องน้ำสะอาดไหมคนเยอะมันก็เลยแบบว่าอาจจะแบบชุ่มฉ่ำนิดนึงเส้นทางเริ่มขึ้นเขาแล้วค่ะวิวสวยมากตอนนี้เรามาถึงด้านหน้าอุทยานแล้วนะคะแวะมาทานอาหารเที่ยงกันก่อนเป็นอาหารโต๊ะจีนแบบนี้จะเป็นอาหารที่ทัวร์พาเรามากินค่ะอันนี้ก็จะเป็นซุปปลาไข่เจียวแล้วก็ผัดผักอะไรเยอะเลยตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินมาตรงด้านหน้าอุทยานมาซื้อตั๋วแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถบัสขึ้นไปด้านบนยอดเขาสีดารุณีกันเขาบอกว่าก็จะเป็นการนั่งรถนะขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วก็ค่อยๆแบบว่าแหวะเที่ยวลงมาเรื่อยๆนะคะก็ช่วงนี้เมื่อกี้ไกด์บอกว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็เป็นวันหยุดพักร้อนอะไรเยอะของคนจีนนะคะวันนี้คนเยอะมากตอนที่เราขึ้นมาก็รถติดด้วยเราใช้เวลาจากโรงแรมมาที่นี่แบบเกือบ6 ชั่วโมงเลยนะคะแล้วพวกเราก็ขึ้นรถบัสของอุทยานกันต่อค่ะ
พวกเรานั่งรถอุทยานเกือบ1 ชั่วโมง ชมวิว2 ข้างทางกันเพลินเลยค่ะ วิวที่นี่สวยมากจริงๆ จะลืมบอกเรื่องสำคัญไปค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีความสูง 3,800 เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยนะ ซึ่งเราก็จะต้องเตรียมตัวเนาะเรื่องของอาการแพ้ที่ราบสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเรา2 คนก็กินยาแผนปัจจุบันก็คือยาไดอะมอกนะคะซื้อมาแผงละ 50 บาทก็ทานได้ 2 คนนะ ส่วนใครที่ไม่ได้เตรียมไปก็สามารถไปซื้อยาจีนกินที่นู่นได้ ซึ่งบนรถทัวร์เนี่ยเขาก็จะมีขายนะคะ แต่ว่าราคาก็จะสูง 亲爱的游客朋友们，这里是下车。 สวยเลยเนาะ วันนี้เรามาฟ้าเปิดมากแล้วก็เห็นยอดเขานะคะชัดเลย น่าจะได้เห็นทุกยอดด้วยวันนี้โอ้อลังการมาก เดี๋ยวก็จะเดินตามขบวนทัวร์ไป 舒服的有葡萄糖、云池条。蒸鸽子，蒸鸽子，蒸鸽子，蒸鸡蛋。 มาถึงแล้วโอ้เห็นด้านหลังจากไหมนี่คือยอดเขาสีดารุณีนะคะ ยอดไหนเป็นยอดไหนเนี่ยเขาบอกว่าเป็น4 หญิงสาวอะเป็นพี่น้องกัน4 คน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Four Girls Mountain นี่ ใครรู้บ้างว่าตรงไหนเป็นคนไหนเขาบอกว่าเหมือนเป็นพี่น้องอ่ะก็จะเป็นแบบลูกคนโตลูกคนที่2ลูกคนที่3ลูกคนที่4ถ้ามองไปเนี่ยก็จะเหมือนเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็จะมีแบบผ้าคลุมสีขาว แต่ว่าผ้าคลุมมันต้องเป็นหิมะแน่เลยเนาะแต่ช่วงที่เรามาเนี่ยช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นหน้าร้อนแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังเห็นหิมะอยู่บนยอดเขากันอยู่นี่ตรงนี้ความสูง 3,840 เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ อย่างที่บอกไปอะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของปิดเทอมของคนจีนแล้วก็ช่วงพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนจีนเขาก็มาเที่ยวกันเยอะมาก ถึงขั้นที่ว่าตอนรถเราขึ้นเขามารถติดอะทุกคน โอ้ยแต่ว่าอากาศด้านบนนี้ก็ยังแบบเย็นสบายอยู่นะ แต่ว่าต้องเป็นยอดนี้แน่เลยใช่ไหมที่สูง ก็ยังพอมีมุมสงบเนาะ ๆใช่คือที่เนี่ยกว้างมาก เมื่อกี้เรานั่งรถจากด้านหน้าอุทยานขึ้นมาข้างบนน่ะ55 นาทีนะคะคืออุทยานกว้างใหญ่มาก บางคนก็แบบเดินเอาอ่ะต้องเดินชั่วโมง ถึงเวลานัดแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลานัดหมายของเรากับคณะกรุ๊ปทัวร์นะคะบอกว่าให้เราไปเจอกันตรงอาคารไม้ตรงนี้ลืมบอกไปเลย ทัวร์ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นทัวร์เที่ยวเฉิงตูสีดารณีปี้เผิงโก5 วัน 4 คืนนะคะ ซึ่งเราก็ซื้อกันในช่วงโค้งท้ายๆแล้วนะ เกือบจะเป็นแบบโปรไฟไหม้แล้วอะราคาอยู่ที่คนละประมาณ 13,000 กว่าบาทนะคะ แต่ขอไม่บอกว่าเป็นเจ้าไหนนะ ไม่ใช่ว่าห่วงนะคะ แต่ว่าถ้าครั้งหน้าเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวกับทัวร์ใหม่แล้วเราประทับใจก็จะเอามาแนะนำทุกคนนะ นี่มุมพาโนรามาด้านหลังจ๋าโอ้ยอดเขาล้อมรอบเราเลยนะคะ เนี่ยมาด้านนี้ติดต่อด้านนี้เลยดูนี่จริงๆข้อดีของการมาหน้าร้อนอ่ะเราก็จะแบบฟ้าเปิดแล้วก็เห็นยอดเขาทุกยอดชัดเจนมากเขาว่าตั้งแต่เดือน 7, 8, 9เนี่ยจะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงที่คนจีนเขาพักร้อนลางานกันอะไรเงี้ยเขาก็ออกท่องเที่ยวอ่ะแต่ละที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมก็คือคนแน่นทุกที่เลยค่ะนี่
คือสภาพของคนที่หายใจไม่ทันและกำลังรอขึ้นรถบัสไปจุดต่อไป ตอนนี้เรามาถึงจุดเที่ยวจุดต่อไปกันแล้วค่ะเขาบอกว่าจุดนี้เรียกว่าจุดเจดีย์ขาวเพราะว่ามีเจดีย์ทิเบตอยู่ด้านบนตรงนี้สีขาวหรือว่าบางคนก็เรียกว่าจุดนี้ว่าเป็นจุดชมวิว360องศาเพราะว่าวิวล้อมรอบตัวเราไปหมดเลยนะคะ ตรงเนี้ยคนเขาจะชอบไปถ่ายรูปบนตรงถนนนะรถบัสก็จะต้องมีการบีบแตรเตือนกันเล็กน้อยเพราะว่าเนี่ยมันสวยทุกมุมเลยค่ะก็ลงไปถ่ายกันเห็นภูเขาลูกนี้ด้านนี้ไหมเนี่ยลูกนี้ด้านหน้าตรงนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังเจดีย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นภูเขาเอบิซึ่งเป็นภูเขาแม่ของสี่สาวสี่ดารุณีนะคะเมื่อกี้นี่ภูเขาคุณแม่อยู่ตรงนี้นี่เองลูกสาวอยู่ตรงนี้ เห็นแบบนี้สูง 5,000 เท่าไหร่นะที่จะอ่านตรงนี้ 5,033 เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยอ่ะ ถ้าใครมาก็แนะนำให้กินยาแพ้ความสูงมาก็ได้ ใช่อย่างเราก็เตรียมตัวกินกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะล่วงหน้า 24 ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางขึ้นมาที่นี่ก็จะช่วยในเรื่องแบบว่าไม่ให้แบบแพ้ความสูงที่จะมีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าหายใจไม่สะดวกอะไรแบบนี้ ก็จะมียาแผนปัจจุบันเนาะคือต้องเตรียมจากไทย ใช่เราเตรียมยาแผนปัจจุบันจะเป็นพวกแบบไดอะมอกอะไรเงี้ยนะคะมาจากไทยหรือว่าถ้าเป็นที่จีนเขาจะนิยมกินยาจีนยาหงเทียนเป่าใช่ไหมที่เป็นแบบว่าหลอดเล็กๆแล้วก็จะมีออกซิเจนนะคะที่แบบว่าสามารถมาหาซื้อที่นี่ได้ แต่ราคาต่างกันอยู่นะ ใช่ใช่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันไหมเจดีย์สวยเชียวบรรยากาศดีมากค่ะวิว360องศาเลยจะนั่งชมวิวอยู่ท่ามกลางหุบเขาและเจดีย์ทิเบตสีขาวหลายคนเรียกที่นี่ว่าเทือกเขาแอลป์แห่งเอเชียยังไม่อยากกลับเลยอะ ใช่แล้วมากับทัวร์ก็ต้องมีการกำหนดเวลาในการเที่ยวแต่ละจุดนะคะ อย่างที่นี่เขาก็จะให้เวลาจุดละ30 นาทีเราก็ต้องรีบถ่ายรูปกันนิดนึงนะไปกันต่อ รอแล้วนะ เขามารอ หมายถึงกรุ๊ปทัวร์รอเราแล้วนะและก็มาถึงจุดทะเลสาบของเราจุดที่3ในวันนี้น้ำใสมากแต่ว่าน่าจะเป็นน้ำนะคะที่มาจากภูเขาด้านบนแน่เลยดูจะมีต้นไม้ต้นสนเนาะยืนต้นแบบนี้อยู่ในน้ำโอ้สวยแปลกตามากวันนี้ฟ้าเปิดจริงๆโชคดีมากแล้วก็ได้เห็นแบบว่าความสวยงามเนาะทุกอนูเลยนะคะของที่นี่เป็นทะเลสาบที่แบบสวยมากเดี๋ยวเขาก็จะทำเป็นทางเดินนะคะคล้ายๆสะพานไม้เป็นแบบแพลตฟอร์มแบบนี้แล้วก็ให้คนมาเดินเล่นถ่ายรูปกันสวยมากคนเยอะนะแต่ว่าพื้นที่เขากว้างจริงๆWake up, feel the ocean, let it shine across your skin. Step out
dream an ocean. Let the brighter days begin. Anytime love is near, hold me close, keep me here. Wake up, hear the laughter, let it echo from within. Step out, love is growing deeper. Let the brighter days begin. Every time when you smile, I'll be here all the while with you. เป็นไงบ้างจบไหม สวยมาก ส่วน EP หน้าพวกเราก็ยังไปเที่ยวกันต่อนะ นี่อันนี้ชื่อนัน Gentle นี่ค่ะ whispers as the night begins to fade. Two souls bound together by the promises we've made. EP หน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวปี้เผิงโก ธรรมชาติฟิลยุโรปแห่งเสฉวนตะวันตก ที่เที่ยวระดับ 4A ที่หลายคนในทริปบอกว่าสวยกว่า4เดรุณีจะจริงไหมรอไปพิสูจน์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มครึ่งนะคะ เราเพิ่งกลับมาถึงโรงแรม โอ้โห วันนี้ก็นั่งรถกันยาวเลยเดินทางกันทรหดดู ออกจากโรงแรมเมื่อ7 โมงเช้านะ ก็เดี๋ยววันนี้พักผ่อนกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันต่อ